ถ้าพูดถึงหนังชีวประวัติหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้คนดูเชื่อสนิทใจนอกจากเรื่องงานโปรดักชันแล้วก็มีนักแสดงนี่แหละครับที่ต้องสวมเป็นบุคคลเหล่านั้นให้สมจริงจนทำให้คนดูเชื่อให้ได้ครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ JCB Studio Presents นักแสดงที่เปลี่ยนตัวเองเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงโรเบิร์ต เดนิโรนักแสดงระดับตำนานเจ้าของ2รางวัลออสการ์ที่ผู้คนรักและให้การเคารพมากๆครับหนึ่งในบทบาทที่คนจดจำตัวแกได้มากที่สุดก็คือการสวมบทบาทเป็นเจ็ค ลามอต้าจากหนังนักมวยขึ้นหิ่งอย่าง Raging Bull ในปี 1980 นี่เป็นหนึ่งในบทบาทที่ส่งให้แกได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปีนั้นด้วยครับสมควรแก่การได้รับจริงๆฮะเพราะการเตรียมตัวเป็นตัวละครตัวนี้มันไม่ง่ายเลยฮะปู่แกต้องทั้งฟิตร่างกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อเล่นเป็นเจ็คในช่วงที่ยังฟิตปังและต้องเพิ่มน้ำหนักตัวเกือบ60ปอนด์เพื่อเป็นเจ็คในวัยเกษียณโดยมีเจ็ค ลามอต้าตัวจริงมาคุมเองเลยฮะในพาร์ทของการเป็นเจ็คร่างทองนะครับปู่แกต้องฟิตร่างกายอย่างหนักเพื่อให้ได้หุ่นและรูปร่างใกล้เคียงกับเจ็คที่สุดครับไม่ใช่แค่นั้นนะฮะปู่แกยังบ้าพลังจัดๆไปลงแข่งชกมวยจริงที่บรุกลินถึง4ครั้งครับและชนะไปถึง3ครั้งนอกจากนั้นนะฮะน้าเจ็คยังมาช่วยเทรนให้ปู่แกมีเวลาออกกระบวนท่าในหลายๆฉากของเรื่องอีกด้วยเพื่อความสมจริงนะครับหลังจากที่ถ่ายทำฉากช่วงร่างทองทั้งหมดแล้วนะครับกองถ่ายก็ต้องหยุดพักไปถึง4เดือนเพื่อให้ปู่เดนิโรเนี่ยไปเพิ่มน้ำหนักจาก145ปอนด์หรือประมาณ 65.7 กิโลกรัมเป็น215ปอนด์หรือ97กิโลกรัมครับซึ่งการเพิ่มน้ำหนักของปู่แกในครั้งนี้ก็มีผลข้างเคียงที่ทำให้ปู่แกหายใจติดขัดอย่างหนักอยู่เรื่อยในตลอดการถ่ายทำครับว้ายเหมือนกูในตอนนี้คัดจมูกอยู่ไม่ใช่แค่เพิ่มน้ำหนักอย่างเดียวเพราะปู่แกลงทุนเดินทางไปอิตาลีตอนเหนือเพื่อเรียนรู้และซึมซับสำเนียงของน้าเจ็คให้ได้มากที่สุดครับผลจากความทุ่มเทและความพยายามอย่างหนักทำให้หนังประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากการแสดงของปู่แกถูกยกย่องทั้งด้านอารมณ์และความสมจริงซึ่งเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้ Raging Bull ได้ขึ้นหิ่งเป็นหนังระดับตำนานจวบจนปัจจุบันครับฮิลลารีสแวงเป็นนักแสดงสาวมากประสบการณ์ที่หลายคนนะครับจะรู้จักเธอในหนังเรื่อง Million Dollar Baby หนังนักมวยสุดปวดตับของผู้กำกับระดับเทพอย่างคลินต์ อีสต์วูดแต่จริงๆแล้วก่อนที่เธอจะเฉิดฉายในหนังเรื่องนี้เธอแจ้งเกิดจากหนังทุนต่ำแต่คุณภาพระดับล้านอย่างเรื่อง Boys Don't Cry ในปี 1998 หนังที่สร้างจากเรื่องจริงของแบรนดอน ทีนาชายข้ามเพศชาวอเมริกันที่กลายเป็นเหยื่อของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเพียงเพราะความไม่เข้าใจและความแตกต่างระหว่างเพศสภาพเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวละครนี้ให้ได้มากที่สุดฮิลลารีต้องเตรียมตัวอย่างหนักทั้งภายในและภายนอกโดยเธอทำการเทรนหุ่นกับเทรนเนอร์ส่วนตัวของเธอเพื่อลดไขมันในร่างกายให้เห็นโครงสร้างกระดูกใบหน้าของเธออย่างชัดเจนเธอได้ตัดผมสั้นเริ่มพูดเสียงต่ำและใช้ชีวิตเป็นผู้ชาย1เดือนโดยเธอทำการรัดหน้าอกและยัดถุงเท้าเข้าไปในกกน.เพื่อเข้าใจการใช้ชีวิตแบบผู้ชายจริงๆและสัมผัสว่าผู้คนมีปฏิกิริยาต่อตัวเธออย่างไรนอกจากเรื่องนี้แล้วนะครับเธอยังทำการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นคนข้ามเพศและศึกษาคดีของแบรนดอน ทีนาให้มากขึ้นด้วยครับผลจากความเพียรพยายามทั้งหมดของเธอมีส่วนช่วยมากๆที่ทำให้หนังออกมายอดเยี่ยมโดยฮิลลารีถูกยกย่องว่าการแสดงของเธอทำให้บทที่ดีอยู่แล้วมันดีขึ้นไปอีกเพราะด้วยตัวเรื่องจริงที่มันหดหู่มากๆอยู่แล้วเหมือนกับว่าเธอทุ่มสุดตัวเพื่อบทนี้จริงๆครับ Boy Don't Cry ประสบความสำเร็จอย่างมากทำรายได้ไปกว่า$20 ล้านสหรัฐจากทุนสร้างเพียง$2 ล้านสหรัฐและทำให้เธอแจ้งเกิดอย่างสวยงามนอกจากนั้นเธอยังได้รับรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในปีเดียวกันอีกด้วยแอสตัน คูเชอร์เป็นนักแสดงหนุ่มที่ผ่านผลงานมาอย่างมากมายนะครับตลอดช่วงชีวิตของเขามีหนึ่งในผลงานที่ทุกคนจดจำเขาได้ดีในการรับบทเป็นอัจฉริยะผู้ล่วงลับอย่างสตีฟ จ็อบส์ในหนังเรื่อง Jobs ตอนปี 2013 ซึ่งการมารับบทเป็น CEO ของ Apple ในครั้งนี้แกทำการบ้านเป็นสตีฟ จ็อบส์อย่างหนักเลยครับแกเปิดเผยนะฮะว่าตอนแกอ่านบทจบแกก็เกิดข้อสงสัยต่างๆมากมายทำให้อยากรับรู้ว่าบทบางจุดที่ไม่ได้ถูกอธิบายหรือเนื้อหาเบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆมันเกิดอีหยังขึ้นกันแน่แกเลยทำการบ้านหนักมากๆครับตั้งแต่ไปศึกษาข้อมูลเบื้องต้นต่างๆอย่างการไปดูสารคดีต่างๆรวมถึงฟังบทสัมภาษณ์หลายๆอันของสตีฟ จ็อบส์เพื่อสังเกตถึงบุคลิกภาพภาษากายและน้ำเสียงที่สตีฟ จ็อบส์แกใช้ครับสิ่งที่ผมเพิ่งพูดมามันเป็นแค่ข้อมูลปกติที่คนธรรมดาก็สามารถหาฟังรับรู้และเข้าใจได้ใช่ไหมฮะแต่แอสตันไม่จบแค่นี้ครับแกศึกษายันการเดิ
ดินสำเนียงที่ผสมผสานกันและภาษากายต่างๆที่โดดเด่นมากๆเวลาสตีฟ จ็อบส์แกขึ้นเวทีโดยแกศึกษาอย่างลึกซึ้งแบบที่เรียกว่าเก็บทุกดอกทุกเม็ดที่แกทำลงไปทั้งหมดนะฮะคือแกอยากเข้าใจมุมมองข้างในของสตีฟ จ็อบส์ให้ได้มากที่สุดครับเพื่อสื่อสารไปยังคนดูให้ได้นอกจากเรื่องบนเวทีแล้วนะครับนอกเวทีแกก็ศึกษาเอาจริงเอาจังพอสมควรเลยครับเพราะแกอยากรู้วิธีคิดของสตีฟ จ็อบส์แกเลยไปอ่านหนังสือหลายๆเล่มที่สตีฟ จ็อบส์แกเคยอ่านครับศึกษาเกี่ยวกับศิลปินดังๆที่สตีฟ จ็อบส์ชอบและนักธุรกิจที่เป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตของแกแอสตันแกไปสุดขนาดที่ว่าแกกินอาหารแบบเดียวกันกับที่สตีฟ จ็อบส์ชอบกินอีกด้วยจนทำให้แกต้องเข้าออกโรงพยาบาลเพราะตับอ่อนอักเสบถึง2 ครั้งเลยฮะน่าเสียดายที่หนังเรื่องสตีฟ จ็อบส์ในปี 2013 ไม่ทำรายได้หวือหวาอะไรมากนักยังดีนะที่คนดูชื่นชอบการแสดงของแอสตันที่แบกหนังเรื่องนี้ไว้แบบเต็มบทสตีฟ จ็อบส์ไม่ได้จบแค่นี้นะครับเพราะ2 ปีต่อมาหลังจากเรื่องจ็อบออกฉายก็ได้มีการทำหนังเรื่องสตีฟ จ็อบส์ออกมาอีกในปี 2015 โดยได้นักแสดงยอดฝีมืออย่างไมเคิล ฟาสเบนเดอร์มารับบทเป็นสตีฟ จ็อบส์โดยเล่าเรื่องราวช่วงชีวิต 14 ปีแรกของสตีฟ จ็อบส์ในบริษัท Apple หนังจะเน้นไปที่เรื่องราวปัญหาในองค์กร Apple เป็นหลักครับไมเคิลได้เปิดเผยนะครับว่าแกนำเอาการแสดงของแอสตัน คูเชอร์มาเป็นต้นแบบในการแสดงครั้งนี้นอกจากนี้แกยังไปพบเจอกับเหล่าผู้คนที่ใกล้ชิดกับสตีฟ จ็อบส์อีกด้วยเพื่อขอข้อมูลต่างๆฮะตัวไมเคิลเองแกรู้ครับว่าหน้าตาและรูปร่างของแกไม่เหมือนกับสตีฟ จ็อบส์เลยแม้แต่น้อยหน้าตาแกละไม้คล้ายกับผมนี่แหละฮะ แต่แกไม่ได้ไปโฟกัสที่รูปร่างหน้าตานะครับแกโฟกัสที่การแสดงฮะเพราะการแสดงที่ดีจะทำให้คนดูไม่รู้สึกถึงความเหมือนทั้งภายนอกมันจะทำให้คุณดูเข้าใจถึงความเหมือนข้างในแทนแม้หนังจะเจ๊งยับคาบ็อกออฟฟิศนะครับแต่นักวิจารณ์และคนดูก็รักหนังเรื่องนี้มากๆแถมการแสดงของไมเคิล ฟาสเบนเดอร์ยังถูกพูดในเชิงบวกมากๆขนาดที่ว่าทำให้แกถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปีนั้นเลยครับสิ่งที่ทั้งไมเคิล ฟาสเบนเดอร์และแอสตัน คูเชอร์ทำแสดงให้เห็นแล้วว่าการเตรียมตัวที่ดีจะทำให้งานออกมาดีครับส่วนฝั่งของไมเคิลแม้ตัวแกจะไม่เหมือนสตีฟ จ็อบส์เลยก็ตามแต่การแสดงของแกทำให้คนเชื่อสนิทใจว่าแกคือสตีฟ จ็อบส์จริงๆผมมองว่าทั้งคู่ประสบความสำเร็จในการแสดงบทนี้ครับลีโอนาร์โด ดิคาปิโอโอ้โหไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกมั้งคนนี้นักแสดงเจ้าบทบาทที่ทุกคนต้องเคยเห็นหน้าเห็นแกตามหนังหลายๆเรื่องอย่างแน่นอนครับเฮียแกเป็นคนที่เล่นหนังชีวประวัติเยอะมากๆนะฮะเล่นเป็น10เลยครับแต่เรื่องที่ผมอยากเอามาพูดในคลิปนี้นะฮะก็คือบทจอร์แดน เบลฟอร์ดในหนังเรื่อง The Wolf of Wall Street ครับบทที่ส่งให้แกชิงรางวัลนำชายในแทบทุกสำนักบทนี้มันแตกต่างจากสตีฟ จ็อบส์นะครับตรงที่เฮียจอร์แดนแกยังมีชีวิตอยู่การที่จะไปคุกคีกับคนที่มีชีวิตอยู่จริงๆนั้นมันส่งผลให้นักแสดงสามารถเข้าถึงบทบาทนี้ได้ยอดเยี่ยมครับเฮียลีโอแกได้ไปใช้ชีวิตกับจอร์แดนจริงๆเพื่อสังเกตถึงพฤติกรรมท่าทางการพูดจาต่างๆของจอร์แดนครับนอกจากนี้แกก็ไปศึกษาเรื่องประวัติต่างๆของจอร์แดนตั้งแต่ช่วงที่รุ่งสุดๆไปจนถึงจุดที่พลิกผันชีวิตนะฮะพยายามทำความเข้าใจกับตัวละครเพิ่มเติมซึ่งไม่ใช่แค่นั้นนะครับด้วยความที่จอร์แดนเองแกขึ้นชื่อเรื่องการเสพยาสุดๆฮะทุกคนยังจำฉากที่จอร์แดนแกเมายาและฝืนตัวเองขับรถได้ใช่ไหมครับซีนนี้ลีโอแกเล่นเทคเดียวผ่านเลยนะฮะและที่แกเล่นมันสมจริงขนาดนี้ไม่ใช่เพราะแกไปเสพจริงๆนะฮะแต่แกไปศึกษาเรื่องยาแต่ละตัวที่จอร์แดนแกใช้จริงๆแกศึกษาลงลึกมากๆครับเพื่อความสมจริงโดยแกเคยให้สัมภาษณ์ตอนที่หนังเข้าฉายใหม่ๆว่าแกคุยกับมาร์ติน สกอร์เซซีผู้กำกับของหนังเรื่องนี้ว่าจบเรื่องนี้แกคงไม่ได้ทุ่มเทกับหนังเรื่องไหนๆขนาดนี้อีกแล้วแหมทำเป็นพูดใน The Revenant เนี่ยอะไรครับพี่เรียกได้ว่าทุ่มสุดตัวขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจครับที่แกยังคงเป็นนักแสดงระดับเทพและละเอียดสุดๆในบรรดาคนทั้งหมดที่ผมพูดถึงไปส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทำงานในวงการแสดงเป็นหลักครับคนต่อไปของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายแสดงเท่าไหร่นานๆทีจะได้เล่นหนังสักเรื่องแต่พอได้ออกกล้องแต่ละทีเรียกได้ว่าฉายแสงทุกครั้งเลยฮะกับเลดี้กากานักร้องมากประสบการณ์และนักแสดงที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอนี่แหละของจริง
เธอเริ่มเล่นเป็นตัวละครหลักจริงๆก็ในเรื่อง A Star Is Born ตอนปี 2018 ครับนั่นคือบทนำครั้งแรกของเธอเลยก่อนจะได้ชิงออสการ์นำหญิงในปีนั้นฮะแม้ว่าเธอจะไม่ได้รับรางวัลแต่การแสดงของเธอเทพสุดๆฮะการแสดงของเธอในเรื่องนั้นมันไปเตะตาผู้กำกับสุดเก๋าอย่างลิลลี่สกอตต์เขาได้เสนอบทตัวละครแพทริเซียเรจิอานีหญิงสาวผู้วางแผนสังหารมาริซิโอกูชิอดีตสามีของเธอจากหนังเรื่อง House of Gucci ในปี 2021 ซึ่งเลดี้กาก้าพอได้อ่านบทปุ๊บเธอก็รับงานทันทีฮะเธอบอกกับลิลลี่สกอตต์ว่าเธอรักตัวละครนี้มากๆและชอบมิติต่างๆของตัวละครตัวนี้เธอจึงต้องการถ่ายทอดตัวละครให้ออกมาดีและสมจริงที่สุดครับเธอเริ่มเปิดบทสัมภาษณ์หาหนังสือพิมพ์ที่บรรยายเกี่ยวกับคดีของแพทริเซียเธอทำทุกอย่างเลยครับยกเว้นไปหาแพทริเซียตัวจริงซึ่งเลดี้กาก้าได้บอกถึงเหตุผลนี้ไว้ว่าถ้าเธอไปคุยกับแพทริเซียตัวจริงแพทริเซียเนี่ยไม่มีทางพูดความจริงกับเธอแน่นอนครับนอกจากนั้นเธอยังฝึกพูดสำเนียงอิตาลีตอนเหนือซึ่งเป็นสำเนียงจริงๆของแพทริเซียเป็นเวลากว่า9เดือนเพื่อความสมจริงครับตลอดการถ่ายทำหนังเรื่องนี้กว่า18เดือนเลดี้กาก้าเข้าสู่กระบวนการ Method Acting อย่างสมบูรณ์แบบเธอกลายเป็นแพทริเซียตลอดทั้ง18เดือนไม่ใช่แค่ในกองถ่ายแต่นอกกองเองเธอก็เป็นแพทริเซียครับในการจมอยู่กับบทนี้เกือบครึ่งปีมันก็เลยทำให้ช่วงท้ายๆของการถ่ายทำสุขภาพจิตของเธอโดนปั่นทอนไปแบบเต็มๆทำให้เธอต้องรับการบำบัดอย่างหนักในช่วงโค้งสุดท้ายของการถ่ายทำแม้ว่ากระแสของหนังจะแตกออกเป็น2ฝั่งนะครับหลังจากที่ฉายบ้างก็ว่าเลดี้กาก้าสวมบทนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมบางคนก็บอกว่ามันดูฟื้นๆแปลกๆและออกดูตลกมากกว่าอย่างไรก็ตามครับตัวเลดี้กาก้าไม่ได้สนใจเกี่ยวกับคำวิจารณ์เหล่านั้นอยู่แล้วเธอรู้สึกว่าเธอพอใจกับการแสดงบทนี้ของเธอมากๆและเธอก็รักตัวละครนี้ไปแล้วครับเจมี่ฟ็อกซ์เป็นนักแสดงยอดฝีมืออีกคนที่ทุกคนยอมรับครับเพราะด้วยความที่แกโลดแล่นและเล่นหนังหลายๆแนวทำให้คนดูจำภาพแกได้ขึ้นใจและหนังแนวชีวประวัติก็เป็นอีกหนึ่งในหนังที่พี่แกชอบแวะไปเล่นแนวนี้อยู่บ่อยๆครับมันมีหนังชีวประวัติเรื่องหนึ่งของเจมี่ฟ็อกซ์ครับที่ทุกคนเนี่ยชมถึงการแสดงสุดเทพของแกเลยหนังเรื่องนั้นมีชื่อว่าเรย์ครับเป็นหนังชีวประวัติของนักร้องและนักเปียโนในตำนานอย่างเรย์ชานที่เรื่องนี้เจมี่ฟ็อกซ์เชิดฉายสุดๆครับเขาทำการบ้านอย่างหนักเลยฮะจริงอยู่เรื่องที่การเล่นเปียโนเนี่ยเจมี่ฟ็อกซ์ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับเพราะพี่แกก็เป็นศิลปินที่เล่นเปียโนเก่งอยู่แล้วแต่ไอ้ตรงเสียงร้องนี่แหละฮะที่เจมี่ไม่ได้มีเนื้อเสียงใกล้เคียงกับเรย์เลยฮะแกเลยต้องใช้วิธีการลิปซิงค์จากเสียงต้นฉบับด้วยความที่เรย์แกเป็นคนตาบอดผู้กำกับหนังเรื่องนี้เลยเสนอให้เจมี่ฟ็อกซ์ใส่เปลือกตาเทียมเข้าไปแต่มันก็ไม่ได้ใส่ง่ายๆนะครับเพราะสิ่งที่เจมี่ฟ็อกซ์ต้องเจอคือการที่ดวงตาทั้งสองข้างของแกถูกปิดด้วยซิลิโคนใต้เปลือกตาเทียมในช่วง 2-3 อาทิตย์แรกของการถ่ายทำเจมี่ฟ็อกซ์แกอึดอัดมากๆเลยครับเพราะการที่ตาของแกถูกปิดด้วยซิลิโคนกว่า14ชั่วโมงต่อเนื่องในการถ่ายทำมันทรมานมากๆแต่หลังจากนั้นแกก็เริ่มชินกับเปลือกซิลิโคนฮะจนถ่ายทำเสร็จทีนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะสงสัยว่าตอนนั้นเจมี่ฟ็อกซ์ได้มีการไปพูดคุยอะไรกับเรย์ชานตัวจริงหรือไม่เพราะในช่วงก่อนหนังถ่ายทำนะครับเรย์แกยังไม่เสียเลยฮะเพราะฉะนั้นการจะไปคุยกับเรย์โดยตรงก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่เจมี่ฟ็อกซ์แกไม่ได้ทำแบบนั้นครับแกมองว่าการซึมซับเรื่องราวของเรย์ผ่านทั้งบทสัมภาษณ์หรือเทปการแสดงแม้กระทั่งวิดีโอมันเหมาะมากกว่าครับเพราะแกมารับบทเป็นเรย์ในวัยหนุ่มก็ต้องซึมซับจากช่วงเวลาวัยหนุ่มของเรย์มากกว่าแต่ใช่ว่าเจมี่ฟ็อกซ์จะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกับเรย์ตัวจริงซะทีเดียวนะฮะแกมีโอกาสไปเล่นเปียโนแจมกับเรย์ตัวจริงเพื่อให้เข้าถึงจังหวะดนตรีเพิ่มขึ้นอีกด้วยความพยายามทั้งหมดที่เจมี่ฟ็อกซ์ทุ่มเทไปกับหนังเรื่องนี้ตัวหนังประสบความสำเร็จและได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากครับเจมี่ฟ็อกซ์สามารถคว้ารางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปีนั้นด้วยครับความพยายามของแกคุ้มค่าสุดๆเลยฮะถ้าคุณคิดว่าพี่ฟ็อกซ์แกเทพแล้วนะครับคนต่อไปก็เทพไม่แพ้กันเลยฮะกับรามี่มาเลกครับผู้รับบทราชินีเพลงร็อกผู้ล่วงลับอย่างเฟรดดี้เมอร์คิวรีในหนังเรื่อง Bohemian Rhapsody ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้ไม่มีใครนะฮะไม่รู้จักเฟรดดี้แน่นอนและการที่จะมีใครมารับบทเฟรดดี้นั้นจะต้องได้รับความคาดหวังความกดดันและความเครียดแน่นอนครับนั่นจึงเป็นเหตุที่รามี่แกทุ่มสุดตัวเพื่อรับบทนี้ฮะแกเริ่มจากการฝึกทุกสกิลของเฟรดดี้เมอร์คิวรีครับตั้งแต่ไปเรียนร้องเพลงและเล่นเปียโน4ชั่วโมงต่อวันและยังเรียนรู้เรื่อง movement ของเฟรดดี้โดยมีโพลีเบนเน็ตนะครับผู้เป็นโค้ชของรามี่คอยช่วยอยู่ตลอดครับอีกทั้งยังแนะนำให้รามี่ไปลองหาโชว์ของศิลปินที่เป็นแรงบันดาลใจให้
ให้กับเฟรดดี้ด้วยเช่นจิมมี่เฮนดริกและเดวิดโบวีเพื่อช่วยให้รามี่เป็นเฟรดดี้ที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นถึงแม้ว่าหนังจริงจะไม่ได้ใช้เสียงร้องของรามี่นะครับแต่เป็นการใช้เสียงของมาร์คมาเทลส์นักร้องหนุ่มชาวแคนาดาผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นเงาเสียงของเฟรดดี้ที่เหมือนที่สุดแล้วแต่ใช่ว่าจะไม่มีเสียงรามี่เลยนะครับเพราะก็มีเสียงของรามี่ถูกใส่เข้าไปเนียนๆเล็กน้อยในหนังอีกด้วยนอกจากฝึกทุกอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับเขายังต้องแปลงโฉมตัวเองให้ใกล้เคียงกับเฟรดดี้มากที่สุดโดยใส่ฟันเทียมที่จำลองให้เหมือนฟันที่ยืดออกมาของเฟรดดี้และรามี่ต้องฝึกพูดโดยการใส่ฟันปลอมนั้นแกยังต้องเรียนรู้การพูดและสำเนียงภาษาคุชราชจากอินเดียซึ่งเป็นที่ที่เฟรดดี้เกิดและใช้ชีวิตสมัยเด็กที่นั่นที่สำคัญที่สุดรามี่แกศึกษาปูมหลังชีวประวัติและดูเทปการแสดงของเฟรดดี้หลายๆเทปวนไปวนมาครับกว่าหลายพันรอบอย่างฉากจบของเรื่องที่วงควีนเขาเล่นสดใช่ไหมไอฉากนั้นน่ะตัวรามี่เขาต้องไปดูเทปการเล่นสดวนซ้ำกว่าพันรอบเลยนะฮะเพื่อที่แกจะได้จำท่าทางทั้งหมดได้และแสดงออกมาได้ธรรมชาติสุดๆราวกับเฟรดดี้ตัวจริงประทับร่างเลยฮะและผลจากการทุ่มเทขนาดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจเลยครับที่รามี่จะได้ออสการ์นักแสดงนำชายในปีนั้นแถมหนังก็ประสบความสำเร็จสุดๆทำรายได้ไปกว่า910 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากทุนสร้างเพียง55 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นแท่นกลายเป็นหนังชีวประวัติที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกจวบจนถึงตอนนี้ครับคนต่อไปฮะออสตินบัตเลอร์เจ้าของบทเอวิสในหนังเรื่องเอวิสก่อนจะมารับบทเอวิสนะครับออสตินแกมักจะได้สมทบเป็นหลักครับแต่สำหรับเอวิสนี่คือหนังใหญ่เรื่องแรกที่แกได้รับบทนำและเป็นการได้รับบทนำที่ผู้กำกับและทีมงานเห็นพ้องต้องกันว่าบักฮานี่แหละคือเอวิสสุดแล้วโดยผู้กำกับอย่างบาสเลอร์มานนะฮะเล่าให้ฟังว่าเห็นบักออสตินเนี่ยห้องเพลงอันเศษเมโลดี้กับเป็นเพลงฮิตของเอวิสนี่แหละเอาจังสิเลือกบักฮานี่แหละมาเล่นนั่นแหละครับออสตินก็เลยทุ่มเทกับบทบาทนี้สุดๆครับชนิดที่ว่ามันเปลี่ยนชีวิตของแกไปตลอดกาลเลยฮะเพราะออสตินบัตเลอร์แกเข้าสู่กระบวนการเมธอดแอคติ้งโดยสมบูรณ์แบบครับเริ่มจากการที่แกเซกู๊ดบายหายจากครอบครัวไป3 ปีออกไปใช้ชีวิตคนเดียวเพื่อเตรียมตัวเป็นเอวิสแกไม่คุยกับใครเลยฮะกว่าหลายเดือนเพราะแกเล่าว่าในหัวแกไม่มีอะไรเลยนอกจากเอวิสแกเริ่มเจาะลึกข้อมูลชีวิตของเอวิสจากบทสัมภาษณ์ต่างๆแกเริ่มดูหนังที่เอวิสเล่นและดูฟุตเทจคอนเสิร์ตทุกครั้งที่สามารถหาได้รวมถึงฟุตเทจอื่นๆที่มีอยู่บน YouTube เพื่อทำความเข้าใจทั้งเรื่องสำเนียงการเคลื่อนไหวและกิริยาท่าทางของเอวิส One two three ปลาฉลามขึ้นบกเฮ้ย4 5 6จิ้งจกแกใส่เฮ้ยไอ้ฮัมเชอรี่จะกระจีหัวใจเฮ้ยไอ้ฮัมตัวบันไดปล่อยมาตัวนั้นตัวเดียวไอ้ฮัมตัวบันไดไอ้ฮัมตัวบันไดปล่อยมาตัวนั้นตัวเดียวและพูดถึงเรื่องสำเนียงเองนะฮะออสตินแกจริงจังกับเรื่องนี้มากๆแกพูดโดยใช้สำเนียงเอวิสตลอดเวลาครับทั้งในกองและนอกกองเอวิสแทบจะประทับร่างของแกไปแล้วด้วยซ้ำครับเพราะแกใช้ชีวิตเป็นเอวิสตลอดเวลาขณะที่ว่าหลังจากหนังถ่ายจบไปแล้วแกยังติดสำเนียงเอวิสอยู่เลยครับแกไม่ได้ติดแป๊บเดียวหายนะฮะแต่สำเนียงเอวิสมันติดกับแกไปนานหลายเดือนเลยครับกว่าแกจะใช้เวลาลบสำเนียงนั้นไปได้ต้องใช้เวลานานพอสมควรครับแต่ใช่ว่าสำเนียงเอวิสจะหายไป 100% นะครับเพราะหลายๆครั้งมีคนแอบสังเกตว่าออสตินยังพูดสำเนียงแบบเอวิสอยู่ครับและการแสดงนี้ของออสตินก็ส่งผลให้แกเข้าชิงออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปีนั้นแม้ว่าจะพลาดรางวัลไปนะฮะแต่ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าเขาเป็นคนที่มีฝีมือการแสดงที่สูงมากและบทเอวิสก็ได้เปิดทางให้เขาได้เล่นหนังดังๆอีกหลายเรื่องจนถึงตอนนี้ครับโคลินเฟิร์ธเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่จากอังกฤษมากประสบการณ์ที่ทุกคนให้การยอมรับสูงมากๆและหนึ่งในหนังที่คนยอมรับในด้านการแสดงของแกสุดๆก็คือเรื่อง The King's Speech กับบทสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 แห่งราชอาณาจักรครับนี่คือบทที่ส่งให้แกได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมครับบทนี้เป็นหนึ่งในบทที่โคลินเฟิร์ธออกมาบอกเองเลยว่านี่เป็นหนึ่งในบทที่โหดที่สุดบทหนึ่งเท่าที่แกเคยเล่นมาเลยเพราะแกต้องเตรียมตัวสำหรับบท
นี้อย่างหนักครับเนื่องจากสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6ท่านมีอาการพูดติดอ่างครับโคลินเฟิร์สเลยเริ่มศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังแกเริ่มฟังเทปของสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่เคยกล่าวปราศัยไว้และศึกษาการพูดติดอ่างของพระองค์อย่างละเอียดครับอีกทั้งยังขอคำปรึกษาจากเดวิดไซเลอร์คนเขียนบทของหนังเรื่องนี้ที่ก็มีปัญหาเรื่องการพูดเหมือนกันครับโดยโคลินได้บอกไว้ด้วยว่าเขาเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจสำคัญในการสร้างตัวละครสมเด็จพระเจ้าจอร์จขึ้นมาโคลินฝึกการพูดติดอ่างโดยมีโค้ชคอยช่วยอยู่ห่างๆครับและยังทำงานควบคู่ไปกับนักบำบัดการพูดอย่างใกล้ชิดเพื่อทำความเข้าใจและความท้าทายของพระองค์ที่ต้องเผชิญเมื่อพูดติดอ่างเพื่อพัฒนาการแสดงที่สมจริงและตรงกับตัวละครมากที่สุดครับพออยู่กับการฝึกพูดแบบนั้นมานานครับปรากฏว่าโคลินแกก็ติดอ่างจริงๆนะครับกว่าจะกลับไปพูดแบบปกติได้ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยครับคุณผู้ชมครับและหลังจากที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เสร็จไปเนี่ยแขนซ้ายชาเหมือนมีเส้นประสาทไปกดไว้ที่หนักสุดคือมันทำให้แกเป็นอัมพาตครึ่งซีกไปเกือบ 3-4 วันเลยฮะโชคยังดีที่แกไม่เป็นอะไรมากหลังจากนั้นการทุ่มเททั้งหมดของแกนะครับมันแลกมากับรางวัลออสการ์และชื่อเสียงของแกที่เพิ่มมากขึ้นทั้งหมดนี้ก็คือนักแสดงที่เปลี่ยนตัวเองเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงครับมันก็คืออาชีพของเขาแหละนะฮะมันคืองานเขาก็ต้องทุ่มเทกับงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็นงานหรืออาชีพอะไรนะครับถ้าสิ่งเหล่านั้นที่เราทำมันเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราได้ก็เต็มที่กับมันให้สุดครับโอเคครับถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดตัวผมขออภัยด้วยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JCB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JCB Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again.